ค่ะสำหรับเมนูนี้เราก็ตั้งชื่อให้ว่าบะหมี่ต้มยำซ่อนรูปนะคะก็จะเป็นเส้นหมี่เนาะที่อยู่ในหมูเด้งเอาหมูเด้งมาห่อหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะที่มันเป็นคนจนรถจนก็ไม่มีจะขี่มีแต่เกวียนเตรียมควายฉันดีอยากเอาไปไอ้ขี่ก็ไอ้เรือต้นรักน้องมาตั้งนมนานใจนาทำงานกลางแดดและฝนรักน้องถนอมน้องนักเป็นเพราะความรักพี่จึงยอมสู้ตนเห็นใจบ้างเติดยอดรักเหงาอ่อนไปนักเลยแม่สาวหน้ามนถึงพี่จะเป็นเจ้านาน้องไม่ต้องกลัวว่าพี่จะอับจนขอให้พี่ขายข้าวเจ้าก่อนขอให้พี่ขายข้าวเจ้าก่อนพี่จะพากว่านอนไปขี่รถยนต์ถึงพี่จะเป็นเจ้านาน้องจ้าอย่าได้คิดมองบนรักของพี่ชื่อจัดเรือล้นถึงจะจนไม่มีเธอก็อย่าได้นึกวันเองคืนไหนเดือนไหนเต็มดวงพี่จะพาน้องกวงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้นไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้าบนนั่งหลังตุยเต้นเก่งถึงก้าวหน้าเก็บเกี่ยวล้วงจะขอควงเกี่ยวแต่น้องเองรักพี่ไม่มีชมใครก็น้องจงเชื่อใจพี่เถิดจะเกรงรักของพี่ไม่มีหลอกรักของพี่ไม่มีหลอกไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก๋งคืนไหนเดือนไหนจนดวงพี่จะพาน้องกวงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้นไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้าบนนั่งหลังตุยเต้นเก่งถึงก้าวหน้าเก็บเกี่ยวล้วงจะขอควงเกี่ยวแต่น้องเองรักพี่ไม่มีจำใครก็น้องจงเชื่อใจพี่เกิดจะเกรงรักของพี่ไม่มีหลอกรักของพี่ไม่มีหลอกสำหรับคลิปนี้บะหมี่ซ่อนรูปก็จะทำหน้าตาประมาณนี้นะคะ ถ้าใครเบื่อจำเจกับเมนูเดิมๆก็เปลี่ยนรูปร่างมันก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำธรรมดานั่นแหละแต่แล้วก็ประยุกต์ดัดแปลงเอาเนาะก็ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ควรนี้กับกล้องด้วยนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะมีจะขี่มีแต่เกวียนเตรียมควายฉันดีอยากเอาไปไอ้ขี่ก็ไอ้เรือต้น